มันบอกกันคันมีเรือกูชีพเส้นเลยได้คนนี้หัวเรือได้เพราะมันวิ่งไปเฉยนะแบบนี้ต้องหายโมโหเรื่องเนาะยายเขากำลัง เริ่มแรงตายสองศพได้ กำลังโค้งมารับแล้วค่ะเป็นคนมันมีเรือนี่นะเป็นคนผมเลยจุกเลยทีนี้เขาตัดทำไมทำลายใครเลยที่ผมแต่ก้อนเด็กมันไม่ดีนะมัน